ดิฉันนางสาวชรพร ทองชื่น มาจากโรงเรียนชยาวิทยาอำเภอชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้จะมาบรรเลงเดี่ยวจะเข้เพลงพญาโศก3 ชั้น ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ